one two three แซ่บคนเล่ครับเส้นเสียให้เนี่ยได้เลยพี่โอ้เซนเซอร์เลยเหรอโอ้ได้ได้มันจะเห็นไหมครับเอาตรงที่ขาวๆก็ได้ขาวๆเอาตรงตาลายไหมครับไม่ตาลายนะเดี๋ยวผมจะไม่ซักนะซักไม่ได้สิครับจะผมนะครับพี่หยอดเลยพี่นะครับผมไอดอล bro จริงๆนะผมเจอพี่เหมือนเจอดาราโอกาสหน้าไปร้านเลยโอเคขอบคุณมากอร่อยมากเดี๋ยว